มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนติ๊ก Big Brother ยอมรับดื่มเหล้าไม่มีเงินซื้อก็ไปขโมยมาค่ะจากเรื่องราวความรักของดาราหนุ่มสอนรามเทพพิทักษ์ที่ประกาศแยกทางกับอดีตภรรยาติ๊ก Big Brother ขณะที่อดีตภรรยาทนคิดถึงลูกสาวน้องวีสิไม่ไหวนะคะพยายามแชทหาสอนรามโดยทัก Instagram ระบุว่าหนูอยากเจอลูกก่อนที่สอนรามจะตอบกลับไปว่าติดต่อพี่ออฟนะครับพี่ทำงานขอบพระคุณครับผมล่าสุดนะคะเพจ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ถึงติ๊ก Big Brother และระบุข้อความว่าติ๊ก Big Brother เครียดจัดรับดื่มเหล้าสูบบุหรี่หนักหลังออกจากบ้านหนุ่มสอนรามไม่มีเงินซื้อก็ไปขโมยมาแต่ยืนยันตอนนี้เปลี่ยนตัวเองแล้วค่ะไม่ขอเป็นคนเลวอีกต่อไปและนี่คือโพสต์ดังกล่าวค่ะขอขอบคุณกระตุกต่อมเผือกและขอขอบคุณสยามนิวค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ